มาแล้วเนาะเจริญธรรมยามเย็นพกอะไรนะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนเนาะภาพสัญญาณเสียงมาพบกันเช่นเคยนะเวลา6 โมงเย็นวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรเมื่อตอนบ่ายนะคุยกันเรื่องธุดงค์ เรื่องธุดงค์พระคุยกันเรื่องธุดงค์คนนั้นก็จะไปป่าตรงนั้นคนนี้ก็จะไปป่าตรงนี้พระตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือพระป่าเนาะพระป่าเวลาบวชมาก็จะอย่างนั้นแหละพระป่าจะชอบเที่ยวป่ายิ่งเป็นพระหนุ่มๆพระใหม่ไฟแรงบวชมานี่จะอยากธุดงค์อย่างเดียวอยากตามรอยครูบาอาจารย์เมื่อก่อนเราเองก็เคยเป็นเหมือนกันบวชมานี่พรรษาแรกวางแผนเขียนแผนที่ไว้เลยจะไปธุดงค์ ภูเขาควาย ไปธุดงค์ภูเขาควายประเทศลาวนะเมื่อก่อน ศึกษาตำราศึกษาประวัติครูบาอาจารย์โอ้ต้องไปอย่างนั้นศึกษาอยู่2 ปี ภูเขาควายจนป่านนี้แหละยังไม่ได้ไปเลยธุดงค์แต่ก็ดีนะถ้าไปนะคนสายที่ชอบธุดงค์ท่านก็จะธุดงค์เที่ยวไปตามป่าแสวงหาความสงบสงัดวิเวกพระไปอย่างนั้นไปตามป่าตามเขาแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ธุดงค์เหมือนแต่ก่อนทุกวันนี้มันเดินตามถนน ทุกวันนี้เมื่อก่อนครูบาอาจารย์ก็จะไปตามป่าตามเขาจริงๆอาศัยตามป่าตามเขาไปรูปเดียวบ้างไป2 รูปบ้างมันเป็นก็ดีนะแต่ไม่ว่าเมื่อก่อนก็ไปแบกกดเข้าป่าไปหาความสงบพอไปอยู่บนยอดเขาก็ได้ยินเสียงเพลงในหมู่บ้านมันก็ได้ทบทวนทำไมชีวิตเรานี่ถึงยากลำบากจริงเนาะ เขาสนุกสนานอยู่ในหมู่บ้านทำไมเรามาแบกกดอยู่ในป่าคนเดียวอย่างนี้นะมันเห็นแต่เรามันอยู่อย่างเขาไม่ได้มันก็ทำไมเราอยู่อย่างเขาไม่ได้ทำไมเราต้องมาอยู่ป่าอะไรแบบนี้อย่างนี้ไปคนเดียวก็ไปคนเดียวนะก่อนเวลาที่เราเข้าป่าเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าเป็นการฝึกสติอย่างได้ดีอย่างหนึ่งเพราะเวลาที่เราใช้ชีวิตในป่าเนี่ยมันไม่ได้สะดวกสบายนะไม่สะดวกสบายมันจะมีสติที่เฝ้าระวังทุกก้าวเดินนะเพราะว่าอยู่ตามป่าตามถ้ำตามเงื้อมผาที่ปราศจากที่มุงบังเนี่ยมันจะทำให้เรามีสติได้ตื่นตัวนะมันจะต่างจากเราอยู่ในกุฏิในที่มิดชิดตรงนี้มันจะเพลินนั่นแหละท่านก็เลยให้ไปฝึกแต่ไม่ว่าเราจะเที่ยวไปไกลขนาดไหนก็ตามแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาเรียนรู้ที่ใจอยู่ดีขณะที่เราไปตามป่าแล้วก็เรียนรู้อาศัยความสัพพยะเพื่อฝึกจิตให้สงบเรียนรู้ในการเป็นอยู่ในความพอดีเมื่อก่อนที่เราจะเข้าป่าเราอยู่บ้านเห็นไหมเราอยู่บ้านเราก็แสวงหาสิ่งนั้นมารองรับในความสะดวกสบายในการเป็นอยู่ใช่ไหมพอเรามีบาตรอันนึงมีกฎผ้า3 ผืนมีเสื่อไปอยู่ตามป่ามันก็เห็นว่าชีวิตเราเนี่ยอยู่อย่างนี้ก็ได้เหรอ อยู่อย่างนี้ก็ได้ นอนปักกดนอนอยู่ตามโคนไม้กับรู้สึกสงบเย็นใจไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องทะเยอทะยานในการแสวงหาฝึกกลับได้ทำการเป็นอยู่ที่ไม่ได้สะดวกสบายนั่นแหละทำให้ธรรมะเจริญงอกงามภายในจิตใจคือได้เห็นธรรมคือได้เห็นความจริง
ได้เห็นในสิ่งที่เราแสวงหาอยู่ทางโลกเห็นว่ามันไม่จริงมันไม่สามารถให้ความสุขความสงบของเราได้จริงพอเราเข้าป่าปุ๊บเอ้าเราอยู่อย่างนี้นอนตามป่าตามถ้ำเอ้าก็นอนได้เหมือนกันนี่เห็นไหมเรียนรู้โอ้ทีนี้มันก็ทำให้จิตใจสงบลงได้เรียนรู้ในการเป็นอยู่แบบเขาเรียกว่าความเป็นสมถะความสมถะสันโดษคำว่าสมถะเนี่ยคือการรู้จักสมถะสันโดษก็คือความรู้จักมักน้อยรู้จักมักน้อยอยู่ตามมีตามได้ไม่มากเกินไปพอใจในสิ่งที่มีเรียนรู้ให้ใจจิตเนี่ยสงบให้เห็นธรรมชาติกับความเป็นจริงพอใจในสิ่งที่มีในเพื่อยังชีพในการเป็นอยู่อย่างเนี้ยเห็นไหมพอไม่มีอะไรมากมันก็ไม่มีบริโภคมีเครื่องกังวลอะไรมากเลยเห็นไหมมันกับทำให้ใจสุขสงบให้ใจถึงความพอได้ในการเป็นอยู่ตามป่าที่ท่านเที่ยวไปนะเลยเห็นพระธุดงค์ทีนี้พอคุยกันจะเดินธุดงค์พระอีกรูปหนึ่งก็ว่าก่อนจะไปธุดงค์เดินจงกรมให้ได้19,000ซะก่อนเห็นไหมเมื่อก่อนเราก็มีความฝันอย่างไฟแรงมากจะธุดงค์ไปมันก็จริงนะบางทีเราอาศัยความคิดไม่ได้มันต้องอาศัยความเพียรคือมานะธรรมะมานะความเพียรความอุตสาหะความขยันอดทนอย่างนี้นะการฝึกการที่จะไปอย่างนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยขันติคือความอดทนอย่างมากความอดทนในเบื้องต้นฝึกเดินเมื่อก่อนเราเดินบิณฑบาตอยู่เกาะเต่าเดินจากยอดเขาลงมาบิณฑบาตบริเวณเกาะแล้วก็เดินขึ้นเขาไปแล้วก็ใช้อุบายในการนับก้าววันนี้เราเดินกี่ก้าวเราเหนื่อยไหมเราใจเราสู้ไหมใช้อุบายในการนับไม่ให้เผลอเลยมันก็เป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งได้เหมือนกันนะการเดินจงกรมแล้วก็นับพอเพื่อนพูดขึ้นก็เลยนึกถึงอุบายที่ตัวเองเคยใช้แต่ก่อนเดินบิณฑบาตรอบเกาะแล้วก็เดินขึ้นเขานับตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินออกจากที่เกาะ1 2 3ไปแล้วเราคือการที่เรานับเพราะเราจะเช็คว่าในแต่ละวันเนี่ยมันจะได้เท่าเดิมหรือเปล่าอย่างนี้นะการฝึกวันจะคาดเคลื่อนจากเดิมหรือเปล่าอย่างนี้นะนับไม่ให้เผลอด้วยนะการฝึกสติในการจดจ่ออย่างหนึ่งใช้ได้เหมือนกันนะการเดินจงกรมใช้อุบายในการนับเพื่อผูกจิตไว้กับงานที่เราทำไม่ให้เผลอเหมือนกันเป็นอุบายที่ดีใช้ได้เหมือนกันฝึกสติถ้าเผลอปุ๊บเอ้าทำไมมันไม่ได้เท่าเดิมวะเวลาเท่านี้เราเดินทำไมไม่ได้เท่าเดิมจะรู้เลยว่าเผลอนะใช้ได้เพราะว่าฉลาดในการหาอุบายในการฝึกตนฉลาดในการหาอุบายอย่างเราเนี่ยเวลาเดินธบาตแม้แต่ใบไม้ที่วางอยู่ตามถนนเราก็จะไม่เหยียบไม่ย่ำเราจะเหยียบลงตรงช่องว่างจะไม่ให้ไปเหยียบมันก็เป็นอุบายในการฝึกสติเหมือนกันไม่เผลออย่างนี้นะใช้ได้ทุกอย่างเนี่ยรอบตัวเรามันเป็นการฝึกสติเป็นการฝึกได้หมดขอให้เราเป็นอยู่ด้วยกันมีสติในความระลึกรู้ในสิ่งนั้นๆแล้วทุกอิริยาบถของเรามันก็จะเป็นการฝึกทั้งหมดเลยฝึกเราเคยทำข้อวัดเวลาไหนอย่างเงี้ยพอเวลาไหนเนี่ยเวลาเช้ากี่โมงตอนบ่ายกี่โมงเนี่ยถ้าเราลึกได้ในเวลานั้นเราทำพวกนี้เป็นสติทั้งหมดได้ระลึกรู้การงานถ้าว่าก็จะจัดอยู่ในมรรคอันหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำหมุนอยู่ในการงานพวกนี้การปฏิบัติของเรามันจะเจริญได้เร็วมากเพราะมันไม่เผลอเลยมันระลึกรู้การงานมันจะหมุนอยู่ภายในตลอดมันจะไม่ส่งออกนอกจะหมุนเคยนั่งสมาธิเวลาไหนเคยกวาดตาดเคยทำวัดสวดมนต์เวลาไหนเหมือนตารางเรียนเราทำเหมือนตารางเรียนวิชานี้เวลาชั่วโมงนี้มันจะฝึกสติได้ดีความระลึกรู้อยู่ตลอดรู้สึกตัวอยู่ตลอดเลยนะนาค มีคำถามไหมตกค้างจาก
วันก่อน มีคำถามส่งเข้ามาครับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ในการปฏิบัติธรรมควรเริ่มจากจุดไหนดีครับ ผู้ที่ปฏิบัติใหม่ในการปฏิบัติธรรมควรเริ่มจากการรักษาศีลให้ได้ก่อน เริ่มจากศีลห้าอย่างเงี้ยรักษาศีลห้าให้เป็นปกติแล้วค่อยขยับถ้าเรารักษาศีลห้าได้แล้วก็รักษาศีลแปดศีลแปดก็จะมีข้อควรระวังเพิ่มขึ้นถ้ารักษาศีลสิบศีลสิบไม่ชีสามเณรอย่างเงี้ยพอมีกำลังอินทรีย์บารมีแก่กล้าขึ้นก็ศีล227 เป็นพระบวชได้เลย นั่นแหละผู้ปฏิบัติใหม่ต้องเริ่มจากการรักษาศีลก่อนคือการดำรงตนให้เป็นอยู่โดยการปราศจากโทษให้ได้ซะก่อนนะนั่นแหละคือผู้ปฏิบัติใหม่ไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติใหม่หรือผู้ปฏิบัติเก่าก็เช่นกันสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะสิ่งนี้มันจะการรักษาศีลในเบื้องต้นเนี่ยอย่างศีลห้ามันก็จะทำให้ใจเรามีความสงบอยู่ไม่มีความกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงไม่มีโทษนั่นเองพอเราปฏิบัติธรรมนะไม่มีโทษนั่นเองการปฏิบัติให้พาตนออกจากโทษสักก่อนพาตนจากโทษสิ่งที่เป็นโทษให้เราเรียนรู้ในว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษกับเราเนี่ยปฏิบัติใหม่นะต้นจากการรักษาศีลเอามือลงก็ได้มีคำถามอีกครับทำงานยุ่งมีเวลาน้อยเราควรปฏิบัติอย่างไรเจ้าคะทำงานยุ่งมีเวลาน้อยควรปฏิบัติอย่างไรก็นี่แหละก็เหมือนกันนะถ้าเราทำงานยุ่งมีเวลาน้อยก็ให้รักษาศีลฝึกสติเจริญสติให้รักษาศีลในชีวิตประจำวันให้ได้รักษาศีลในชีวิตประจำวันมันก็เป็นการปฏิบัติอันหนึ่งปฏิบัติรักษาศีลเนี่ยเห็นไหมก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะรักษาศีลเพราะว่ารูปธรรมนามธรรมเมื่อเรารักษาศีลได้เนี่ยอย่างข้อหนึ่งเนี่ยเห็นไหมด้วยการไม่เบียดเบียนไม่พากายนี้ไปประทุษร้ายผู้อื่นเห็นไหมไม่จิตใจไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยเห็นไหมปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะไม่ลักขโมยไม่ยึดเอาถือเอาในสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมไม่พากายนี้ไปทำชั่วไม่ประพฤติผิดในกามไม่โกหกพูดเท็จไม่ดื่มสุราเมลัยเราทำงานยุ่งให้ปฏิบัติอย่างนี้การปฏิบัติธรรมจำเป็นต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวหรือเปล่าครับถามว่าจำเป็นต้องนั่งสมาธิการนั่งสมาธิก็จำเป็นแต่โดยธรรมชาติแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกมันนั่งตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่ท่านั่งหรือท่ายืนท่าเดินคือไม่ใช่การปฏิบัติธรรมคือเนี่ยปฏิบัติทางจิตใจปฏิบัติทางกายวาจาใจนี่แหละนะคือไม่จำเป็นนะการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการทำในรูปแบบเฉพาะเวลาที่เรามีเวลานะทำถ้าเรามีการฝึกสติเรียนรู้กายรู้ใจอยู่อย่างนี้ได้กายเคลื่อนไหวก็รู้ฝึกในการเดินจงกรมก็รู้หรือฝึกในการใช้ชีวิตประจำวันก็รู้ปฏิบัติพูดก็ให้พูดด้วยคำเป็นสัมมาวาจาอย่างนี้เป็นการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบอยู่ที่ใจการปฏิบัติธรรมนะแต่การนั่งสมาธิเนี่ยถ้าสำหรับผู้ที่มีเวลาถ้าเรามีเวลาน้อยเราก็นั่งสักหน่อยการนั่งสมาธิในรูปแบบเนี่ยเหมือนกับการพักเติมกำลังของจิตให้จิตมีกำลังให้เราได้สู้งานนะเหมือนเรานอนพักนี่แหละเหมือนเรานอนเมื่อเราทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเราก็มานั่งพักมานอนพักสักหน่อยให้จิตมีกำลังตื่นขึ้นมาเพื่อสู้งานในวันใหม่อย่างนี้นะการนั่งเหมือน
นั่งเพื่อชาร์จพลัง ชาร์จแบต นั่งสมาธินะ อาการจิตตกซึมเศร้า จะแก้ได้อย่างไรครับ อาการจิตตกซึมเศร้า ฝึกสตินะถ้าอาการจิตตกซึมเศร้าให้ฝึกสติ ให้มีความรู้สึกตัวสติรู้สึกตัวฝึกสติรู้สึกตัว ใช้อิริยาบถเดินจงกรมบ้าง ให้รู้สึกตัวเคลื่อนไหวถ้าเราคือถ้าไปอยู่เฉยๆมันจะเรียกว่ามันจะซึมจะติดอยู่ในอารมณ์นั้น เราต้องอาศัยการฝึกสติ ให้มีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวขึ้นมา จะแก้ได้ ต้องมีงานให้ทำงานถ้าไปนั่งอยู่เฉยๆนี่ซึมตัวจิตตกซึมต้องฝึกสติ ความรู้สึกตัว ดูลมแล้วเห็นความคิด เห็นความอยาก เห็นความหงุดหงิด ไม่ได้เห็นลมเข้าออก แต่เหมือนรู้ไกลๆแบบนี้ปฏิบัติถูกไหมเจ้าคะ ถูกนะทำหน้าที่แค่ผู้รู้นั่นแหละแล้วรู้อยู่ในฐานของลมนั่นแหละนะคือว่าดูลมดูกายเห็นจิต ดูความคิดเห็นธรรมเห็นไหมดูลมเมื่อความรู้มันสงบอยู่ในฐานของลมมันจะเห็นขันธ์ทำงาน จิตมันตั้งอยู่ในกายในลมจะเห็นขันธ์ทำงานเห็นความคิดเอ้าอันนี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจคิดนี่เราจะเห็นว่าโอ้ความคิดนี่มันมีทั้งดีและไม่ดีมันทำงานของมันอยู่ทำงานของมันแต่ขณะที่เราดูลมเนี่ยเราก็ไม่มีเจตนาคิดนี่เห็นไหมแต่เราเป็นผู้รู้ผู้เห็นมันใช่ไหมถ้ามันไม่มีสติมันจะไม่เห็นอย่างนั้นมันจะกลายเป็นผู้คิดนั่นแสดงว่าเรามีสติอยู่รู้หน้าที่ของเราคือเรียนรู้อยู่ในฐานของลมต่อไปเห็นรู้เราจะเห็นว่าความคิดประเภทไหนก็ตามมันเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนแล้วก็ดับไปถ้าไม่มีเราเข้าไปร่วมปรุงแต่งจะเห็นว่ามันคิดไม่ใช่เราคิดเห็นความคิดเห็นความอนิจจังเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาคิดดูลมนะรู้อยู่กับลมโดยจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเรียนรู้ในก็เห็นว่าเห็นกระบวนการทำงานของขันธ์ปฏิจจสมุปบาทกระบวนการเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนแล้วก็ดับไปเห็นความคิดเห็นมันผุดผ่านมันจะเป็นอย่างนั้นลมเห็นแล้วแล้วก็หน้าที่เราก็อยู่กับลมแล้วเฝ้าเราดูความพอใจและความไม่พอใจถ้าเห็นความคิดเนี่ยขึ้นไหมเฝ้าเรียนรู้กับตัวนี้เห็นทำที่แค่เห็นมันสมถะและวิปัสสนาแตกต่างกันอย่างไรครับ สมถะและวิปัสสนาแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าสมถะเนี่ยเป็นไปเพื่อยังจิตให้สงบแต่วิปัสสนาเนี่ยเป็นไปเพื่อยังจิตให้เข้าสู่ปัญญาแห่งความรู้แจ้งเนี่ยก็แตกต่างกันแต่สองอย่างนี้ไม่ได้แยกกันจะอาศัยกันอยู่จะออกทางด้านวิปัสสนาก็ต้องอาศัยกำลังของสมถะจิตจะเข้าสู่ความเป็นสมถะได้ก็ต้องอาศัยตัววิปัสสนานี่แหละเข้าไปสงบพอเข้าไปจะเป็นอันเดียวกันนะสมถะและวิปัสสนาเนี่ยจะอยู่ด้วยกันการเห็นนิมิตตอนทำสมาธินี้ถูกทางหรือผิดทางครับ และควรแก้อย่างไรครับ การเห็นนิมิตถามว่าถูกทางไหมถ้าเป็นผู้ปฏิบัติก็จะเห็นได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ควรสำคัญยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เห็นนั้นถ้าเราคลายออกจากความสำคัญยึดมั่นถือมั่นนั้นถูกทางแต่มันสามารถเห็นได้สำหรับผู้ปฏิบัตินะคือไม่ผิดมันเห็นได้
แต่ก็ไม่ถูกถ้าไปยึดเอานะวิธีแก้ก็คือ เมื่อเราเห็นไม่ว่าจะเป็นรูปนิมิตปรากฏขึ้น หรือนิมิตภาพนิมิตแสงนิมิตเสียง แสงสีเสียงอะไรก็ตามเกิดขึ้น ให้เราน้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจนะน้อมความรู้สึกเข้ามาอยู่กับผู้ที่ไปรู้ไปเห็นในสภาวะนั้นเห็นนิมิตนั้นเห็นแล้วอย่าเข้าไปยินดีพอใจ น้อมความรู้สึกน้อมสติกลับมาอยู่กับลมหายใจนั่นแหละวิธีแก้อย่าเข้าไปเป็นความพอใจและไม่พอใจในนิมิตนั้นไม่งั้นมันจะหลงเข้าไปถ้าเป็นนิมิตที่เราพอใจเราก็จะหลงไหลได้ปลื้มไปเหมือนคนภาวนาแล้วตัวโยกอย่างเงี้ยภาวนาแล้วรู้สึกว่าตัวโยกเราก็จะเข้าไปเป็นอาการนั้นสักพักหนึ่งก็โยกจริงเอา จริงมันเป็นอาการของจิตสิ่งเหล่านี้ภาพที่เห็นให้เราน้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจเราจะเห็นว่าสิ่งไม่ว่ารูปแสงสีเสียงที่ปรากฏขึ้นนั้นมันจะอยู่ในกฎของไตรลักษณ์เกิดขึ้นและแปรเปลี่ยนให้เอาไตรลักษณ์เข้าพิจารณาน้อมความรู้สึกกลับมาน้อมความรู้สึกกลับมาแค่รู้แล้วก็น้อมความรู้สึกกลับมาแค่นั้นเองวิธีแก้นะถ้าเราไม่น้อมความรู้สึกกลับมาถ้าเราไหลเข้าไปเป็นปุ๊บมันก็จะไปเป็นสิ่งนั้นเลยจะหมายว่าเป็นจริงหลงไปแล้วหลงไหลได้ปลื้มเพราะเวลาที่มันเกิดนิมิตมันจะมีอาการของความปิติสุขที่ร่วมมาด้วยมีสภาวะพวกนี้ร่วมมาด้วยปิติสุขพวกนี้มันจะมีความเมาเพลินเข้าไปหลงในนั้นถ้าไปเจอนิมิตดีก็หลงไหลได้ปลื้มถ้าไปเจอนิมิตที่ไม่ดีไปเจออะไรที่น่ากลัวอย่างนี้ก็ถ้าขาดสติปุ๊บเนี่ยอาจช็อตได้เพราะว่ามันจะทำให้กลายเป็นวิตกจริตไปเลยทีนี้ใจเข้าใจว่าตัวเองเห็นแบบนั้นเห็นแบบนี้ก็จะเชื่อเป็นจริงเป็นจังไปพระเจ้าแต่ว่าแม้จะเห็นพระเจ้ามายืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อให้น้อมสติกลับมาแม้จะเห็นพ่อแม่มายืนอยู่ตรงหน้าก็อย่าเพิ่งเชื่อนั่นแหละน้อมกลับมาแค่รู้อย่าเข้าไปเป็นแล้วมันก็จะหายไปวิธีแก้นะส่วนมากที่คนที่ติดอยู่กับนิมิตนั่นน่ะจะเข้าไปเป็นครูบาอาจารย์ว่าปุถุชนนี่หลงความคิดนักภาวนาหลงนิมิต พอหลงนิมิตก็จะภาวนาเกิดนิมิตเห็นนิมิตเราก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยแม้แต่เราก็เคยเป็นเรานี่โลดโผนเห็นหมดแหละเราก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยเพราะเราได้รู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ได้เห็นในสิ่งที่เขาไม่เห็นแต่ไปพอไปพูดให้เพื่อนฟังอย่างนี้เขาไม่เห็นกับเราตำหนิเขาอีกภาวนาไม่ถึงไหนไม่เห็นเหมือนเราเข้าใจว่าตัวเองเจ๋งอีกต่างหากหลงแล้วนะหลงวิธีแก้คืออย่าไปให้ค่าเห็นนิมิตนะแต่ถามว่ามันสามารถรู้ได้เห็นได้ไหมรู้ได้เห็นได้สำหรับผู้ที่มีอุปนิสัยที่โลดโผนผู้ที่มีกำลังของสมถะเนี่ยส่วนใหญ่จะพวกนิมิตเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนที่ฝึกสมถะนะกำลังสมถะเนี่ยสมถะเนี่ยเห็นไหมพอมันไม่ได้ใช้ออกทางด้านปัญญาเมื่อความรู้มันจะออกรู้แต่มันก็มีวิธีเช็คว่านิมิตเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นนิมิตหลอกเป็นนิมิตที่สังขารปรุงแต่งขึ้นหรือนิมิตจริงมันมีวิธีเช็คอยู่ถ้าเป็นนิมิตจริงเนี่ยมันจะไม่มีเจตนาและเราก็ไม่สามารถควบคุมได้แต่รู้แต่ถ้านิมิตที่เกิดขึ้นจากสังขารปรุงแต่งเนี่ยมันจะเป็นไปตามใจหมายเหมือนเราหลับตาแล้วระลึกถึงผู้หญิงสักคนที่เราชอบนี่แหละแล้วภาพนั้นปรากฏพอภาพนั้นปรากฏปุ๊บก็จะมีความยิ้มเอิบอิ่มเจอหน้าสาว เห็นไหมไม่ต่างกันนิมิตเนี่ยไม่ต่างกันนั่นแหละทำไมปฏิบัติแล้วยิ่งเห็นอารมณ์ความโกรธชัดขึ้นเจ้าคะ
ยิ่งเห็นอารมณ์โกรธชัดขึ้น ก็แสดงว่าสติเรามีกำลัง คือเห็นเรียกว่าอารมณ์ที่เห็นสิ่งที่มันเป็นอนุสัยของตัวเองเนี่ยได้ชัดขึ้น คือเห็นใจตัวเองได้ชัดขึ้น คือรู้มันจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย พอเราโกรธเราระบายออก เราส่งออกใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้มีสติมีเบรกยับยั้งคือไม่ได้ทวนกระแสของอารมณ์จะรู้ไม่เท่าทันตัวเอง แต่พอเรามาปฏิบัติฝึกเจริญสติเนี่ยมามีสติเป็นเบรกของอารมณ์เวลาเรากดเราจะเห็นอารมณ์ชัด เห็นอารมณ์ชัดบีบคั้นบางครั้งนี่สั่นสะท้านเลยเพราะมันฝืนมันไม่ส่งออกให้เราเห็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็เรียนรู้ในอารมณ์นั้นแหละเห็นไหมเห็นว่าขณะที่มันโกรธอยู่นั่นแหละเห็นไหมเราโกรธเขาอยู่ก็จริง แต่เขาไม่ได้ทุกข์กับเราเลยอารมณ์ที่โกรธนั่นแหละกำลังเผาใจเราอยู่เนี่ยให้เรียนรู้ในการคลี่คลายในการสละออก ซึ่งอารมณ์นั้นเห็นไหมอารมณ์โกรธเขาเรียกว่าประดุจดั่งไฟ เมื่อจุดขึ้นที่ใดมันย่อมเผาตัวมันก่อนที่จะเผาผ่านผู้อื่นเห็นไหมเมื่อก่อนเราไม่รู้เราออกเลยออกเลยระบายออกด้วยกันไปเอาไปกระทบกระเทียบไปอะไรอย่างนี้นะแต่พอเรามาฝึกสติฝืนรักษาศีลแล้วมันจะมาเห็นอารมณ์รุนแรงขึ้นเห็นได้ชัดเรื่องของกามเรื่องของอะไรพวกนี้จะชัดเห็นความโลภก็จะเห็นได้ชัดเห็นความโลภกดหลงอะไรจะเห็นได้ชัดมันจะเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเหมือนกระจกเงาพอเราปฏิบัติธรรมจะเหมือนกระจกเงาเหมือนเรานั่งมองกระจกเงาจะสะท้อนให้เห็นตัวเองได้ชัดขึ้นหน้าที่ของเราคือให้เรียนรู้แล้วก็ยอมรับความจริงตามความเป็นจริงว่าเราเป็นแบบนี้นั่นแหละคือจุดที่เราจะได้แก้ไขได้พัฒนาตนเห็นไหมผู้ใดเห็นใจตนผู้นั้นแหละเห็นธรรมผู้ใดได้ใจตนผู้นั้นแหละได้ธรรมเห็นไหมมันต้องรู้จักใจตัวเองว่าเราเนี่ยมีสมบัติอะไรที่มันนอนเนืองอยู่ภายในใจเนี่ยกิเลสประเภทไหนอารมณ์ประเภทไหนที่มันเป็นเจ้าเรือนที่มันนี่ใจเราอยู่เนี่ยเราเป็นมันต้องมาเห็นอย่างนี้ต้องบอกว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยจากเบื้องต้นที่เชื่อว่าตนดีมาตลอดพอปฏิบัติไปมาเห็นแต่ความชั่ว เมื่อก่อนเข้าใจว่าตัวเองเป็นพระเอกมาตลอดพอปฏิบัติไปปฏิบัติมาโอ้เรานี่มันผู้ร้ายนี่หว่าเรานี่มันมหาโจรเลยนี่หว่าอย่างเงี้ยมันจะมาเห็นอย่างนี้เลยหน้าที่ของเราคือยอมรับตามความเป็นจริงเนี่ยหนทางมันจะเปิดเลยมันจะเข้าสู่การแก้ไขแล้วก็การพัฒนาตนไม่หลอกตัวเองแล้วก็ไม่หลอกผู้อื่นอีกต่อไปการไม่หลอกตัวเองก็คือไม่ปกปิดคือต้องยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ได้เพื่อแก้ไขยอมรับให้ถ้าเราเห็นให้มีฉันทะมีความยินดีว่าเราเห็นเจ้าแล้วเห็นแล้วสิ่งที่นี่เราเห็นไหมเห็นใจตัวเองเห็นแล้วพร้อมที่จะแก้ไขเห็นแล้วก็ให้โอกาสตัวเองพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะพัฒนาเราเห็นไหมเห็นว่าเรากำลังเป็นทุกข์อยู่กับสิ่งนี้แหละเห็นไหมแล้วสิ่งนี้แหละกำลังพาให้เราเป็นโทษอยู่ใจเราเห็นไหมมันจะเห็นอย่างนั้นนะผู้ปฏิบัติธรรมอ่ะต้องรู้จักตัวเองต้องเห็นตัวเองเรามีสมบัติอะไรเห็นไหมเขามีสมบัติอะไรอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นออกมาเห็นไหมเราก็ไม่ต่างจากเขาเมื่อเรามีสมบัติอะไรเราก็ย่อมแสดงสิ่งนั้นออกมาเหมือนกันเราต้องมาเห็นสมบัติของเรานี่แหละว่ามันเป็นยังไงว่าใจเรามันเป็นยังไงมันเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลเห็นไหมต้องมาเห็นอย่างนี้นี่แหละคือการที่เราจะได้พัฒนาภาวนาไม่ใช่หลอกตัวเองกบเกลือนเห็นไหมกบเกลือนหลอกตัวเองไปวันๆมันก็ไม่ได้เกิดการพัฒนาเห็นแล้วก็ยอมรับกับใจตัวเองให้ได้ปฏิบัติอย่างซื่อตรงซื่อสัตย์ซื่อตรงคำว่าซื่อตรงก็คือซื่อตรงต่อตัวเองนี่แหละเรามีอย่างนี้ก็ยอมรับว่าเราเป็นอย่างนี้แหละแล้วเราก็จะแก้ไขตรงนี้แหละอย่างนี้นะเรามีข้อผิดพลาดจุดนี้ก็ยอมรับว่าจุดนี้แหละเราผิดพลาด
แล้วเราก็จะพัฒนาจุดนี้แหละให้ดียิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะพัฒนานั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมการภาวนาคือการพัฒนาเห็นไหมพัฒนาจิตเห็นไหมพอเหมือนคนบางเหมือนเวลาที่เราภาวนาเนี่ยฝึกเจริญสติสมาธิพอจิตสงบลงเนี่ยเห็นไหมพอจิตสงบลงเนี่ยมันจะลื้อสัญญาเดิมนะจิตเนี่ยพอสงบปุ๊บในสมาธิเนี่ยปุ๊บมันจะทวนย้อนอดีตให้เราเห็นสะท้อนให้เราเห็นตัวเองตัวนี้เป็นสติเป็นเหมือนการระลึกชาติหนหลังบุพเพนิวาสานุสติมันจะลึกเข้าไปเราก็ไปเห็นอย่างนี้แหละก็ปุ๊บลงย้อนอดีตให้เราได้ทบทวนตัวเองอดีตมาปัจจุบันอดีตปัจจุบันเราก็ได้เรียนรู้ขณะที่มันความรู้มันย้อนเราเห็นโอ้นี่เราทำชั่วมาตลอดเลยนี่ว่ามันคือไปเห็นสมบัติเดิมของตัวเองเห็นใจตัวเองว่าเมื่อก่อนเราเคยทำอะไรมาเคยทำให้พ่อแม่เดือดร้อนลำบากใจกับเราเคยทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ลำบากใจกับเราเคยทำให้คนอื่นเคยทำร้ายอะไรทำร้ายสัตว์อะไรมันจะไปเห็นหมดเลยหน้าที่ของเราคือรู้เรียนรู้แล้วก็ยอมรับความจริงตามความเป็นจริงว่าเราเคยทำสิ่งนั้นมาในอดีตแต่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แต่เราน้อมเอาความรู้ในอดีตนั่นแหละสิ่งที่เราเคยผิดพลาดในอดีตมาเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนเราเห็นแล้วนี่ว่าอดีตเราเคยผิดพลาดมายังไงเราเคยดำเนินชีวิตมาไงเราถึงได้รับผลแบบนี้ปัจจุบันนี้เราก็ไม่หวนกลับไปที่เดิมมันก็เลยเกิดการพัฒนาภาวนาสงบนะนักภาวนาเวลาจิตสงบมันจะไปเห็นนะมันจะไปเห็นความชั่วตัวเองมันจะลื้อขึ้นมาจะลื้อขึ้นมาให้เราได้เห็นบางคนเนี่ยรับไม่ได้ บางคนรับไม่ได้ แต่ที่จริงนั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ยอมรับเห็นเป็นอย่างนั้น อนุสัยเก่าที่มีสามารถหมดไปได้ไหมเจ้าคะได้เรามาฝึกก็เพื่อมาแก้อนุสัยเก่านี่แหละไม่งั้นคงไม่มีคำว่าพระอริยะพระอรหันต์เกิดขึ้นหรอกนะท่านก็หมดจากอนุสัยเก่านี่นะได้นะถ้าเราอยากรู้นะอะไรให้เราลงมือปฏิบัติถ้าเราอยากรู้ว่าหมดได้ไหมลองปฏิบัตินี่เห็นไหมลองปฏิบัติสิอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยอันได้ยินได้ฟังอย่าเพิ่งเชื่อแต่ก็อย่าเพิ่งคัดค้านเห็นไหมให้ลงมือปฏิบัติอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยจริงไหมจริงไหมมันก็จะคอยนี่เราให้เราลงมือปฏิบัติเลยเราอยากรู้อะไรลงมือปฏิบัติเมื่อเราสร้างเหตุถึงผลเราจะรู้ด้วยตัวเราเองนะครูบาทำมาอย่างนั้นนะครูบาปฏิบัติธรรมครูบาไม่ถามคำถามล่วงหน้าเราอยากรู้ว่ามันหมดหรือไม่หมดเราจะรู้ด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองเลยนะเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้พอเราได้ฝึกได้ปฏิบัติปัจจุบันนี้เราเป็นยังไงเราจะรู้ได้เลยเป็นได้เนาะได้ถ้าหมดไม่ได้ท่านไม่สอนอะไรที่เป็นไปไม่ได้ท่านไม่สอนเมื่อเกิดผัสสะเห็นอนุสัยเก่าเมื่อก่อนรับไม่ได้ถึงขั้นไม่ชอบตัวเองตอนนี้ยอมรับได้ดีขึ้นใจค่อยๆยอมรับอนุสัยเก่าของตัวเองแบบนี้มันจะไม่มีผลต่อเราอีกต่อไปใช่ไหมคะก็ถ้าเราพัฒนาออกจากตัวอนุสัยเดิมนะก็คือไม่มีผลแล้วถ้าเราได้พัฒนาคือไม่หวนกลับไปที่เดิมนะนั่นแหละไม่มีผลเหมือนเรายกตัวอย่างหยาบๆที่เราเห็นได้ง่ายเนาะอย่างความโลภความโกรธเนี่ยเห็นไหม
เมื่อเราเห็นใจตัวเองว่าเราเป็นคนขี้โลภเราก็พัฒนาจากที่ไม่โลภแต่ยินดีในการให้ด้วยการให้ทานอย่างเงี้ยครับไม่อยากได้ของคนอื่นเขาแต่ยินดีในการแบ่งปันในการให้เนี่ยเห็นไหมไอ้ความโลภมันก็จะหายไปเลยเห็นไหมจากที่เราเป็นคนขี้โกรธอย่างเงี้ยเอาแต่ใจไม่ฟังใครเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมขี้โกรธเราเรียนรู้ในการมีเมตตามีให้อภัยอย่างเงี้ยไอ้ความโกรธมันก็จะหายไปมันจะมีเย็นลงนั่นแหละเหมือนกันมึงบอกว่าให้เราเห็นว่าเราสมบัติของใจเรามันเป็นยังไงนะถ้ามันไม่มีเชื้อแล้วมันก็ดับนะ การฝึกสติกับฝึกสมาธิอะไรสำคัญกว่ากันคะคำว่าสติมีกำลังหมายความว่ายังไงคะ การฝึกสติกับฝึกสมาธิอะไรสำคัญเราจะมีเป็นสมาธิได้ก็ต้องมีสติ สติเนี่ยนำให้เรารักษาศีลถ้าขาดสติก็รักษาศีลไม่ได้ถ้าสติศีลนำให้เราเกิดสมาธิสติศีลสมาธินำให้เราเกิดปัญญาทุกเมื่อเราฝึกสติจนมีกำลังปุ๊บศีลสมาธิปัญญารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นคือสติจะมีกำลังทีนี้มันไม่ได้รักษาเป็นข้อแล้วระลึกรู้ปุ๊บก็รู้เลยสติจะมีกำลังนะเพราะสติมีกำลังสติมีกำลังคือรู้ทันได้เร็วเราจะรักษาศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ก็สติก็มาก่อนนะไม่ใช่แต่ถ้าเราไปดูในนี่เขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมแต่ยิ่งสตินี่แหละมาก่อนคือความระลึกได้รู้ว่าเราจะรักษาศีลได้ก็ต้องสติคือความระลึกได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษเห็นไหมรู้ว่าการล่วงในศีลเนี่ยมันไม่ดีอย่างนี้นี่คือสตินั่นแหละมาก่อนเมื่อเราไม่ล่วงในศีลใจมันเป็นปกติไม่มีโทษนะมันก็เป็นสมาธิความสงบอยู่นะที่ความสงบนะไอ้ตัวเห็นว่าการล่วงในศีลเป็นโทษนี่แหละมันก็เป็นปัญญาในการพิจารณาคือรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษทุกคือมันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเมื่อสติมีกำลังปุ๊บแค่ระลึกรู้ปุ๊บมันก็จะครอบไปหมดเลยทั้งสมาธิทั้งปัญญาทีเดียวควันไฟพอคำถามแล้วปะกี่นาทีละ38ทำไมมืดจังเลย30มีอะไรจะถามไหมล่ะนะไม่มีแล้ว ผมต้องสร้างเหตุเหมือนที่ครูบาบอกนะครับต้องสร้างเหตุไปเรื่อยๆ สร้างเหตุไปเรื่อยการสร้างเหตุก็นั่นแหละอย่างที่บอกเวลาการสร้างเหตุถ้าเราหวังเป็นลูกจ้างรายวันแล้วก็สร้างเหตุแค่รายวันเลิกงานก็กลับบ้านนอนกินเหล้าเมารับค่าแรง300 แต่ถ้าเราหวังที่จะเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้บริหารเราก็ต้องทำงานหนักหน่อยการสร้างเหตุนะต้องทุ่มทั้งสติปัญญากำลังความสามารถที่เรามีเพื่อการงานนั้นด้วยความเอาใจใส่สร้างเหตุถึงจะประสบความสำเร็จต้องอาศัยขันติความอดทนอย่างมากความอดทนอย่างมากด้วยศรัทธาที่ตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นไม่หวั่นไหวศรัทธาเนี่ยถ้าเรามีศรัทธาแล้วเนี่ยเราต้องไม่หวั่นไหวมีวิริยะมีความเพียร
มีศรัทธาในสิ่งนี้ก็จะเพียรสร้างเหตุในสิ่งนี้แหละอย่างนี้นะด้วยการมีสติทุกอย่างเราอินทรีย์ห้าจะมีกำลังอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาเห็นไหมศรัทธาภละมีศรัทธามากศรัทธาที่มีกำลังมากศรัทธาภละวิริยะสติสมาธิและปัญญาสร้างเหตุตัวนี้ให้มีกำลังมันจะไม่หวั่นไหวทุกขนาดไหนก็ตามก็จะไม่ออกจากเส้นทางนี้เห็นไหมอดทน เหมือนที่พระอาจารย์พูดนั่นแหละหนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบายไม่ได้สะดวกสบายหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวคำว่าเดินคนเดียวไม่ใช่เข้าป่าไปคนเดียวเด้ แล้วหลายคนก็จะเข้าใจอย่างนั้นโอ้หนทางนี้ต้องเดินคนเดียวต้องไปคนเดียวเลยเหรอ ก็เลยไม่เอาหมู่เอาพวกไปคนเดียวไม่คุยกับใครอย่างนี้ เพราะว่าหนทางนี้ต้องเดินคนเดียวก็คืออย่าเอาใจไปตั้งไว้กับบุคคลอื่นอย่าส่งจิตออกนอกเอาใจมาเรียนรู้กับใจตัวเองเดินคนเดียวหนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้เห็นไหมพระอาจารย์พูดพอพูดอย่างนี้พวกว่าโอ้ไม่เอา ตายเลยเหรออย่างนี้ แล้วหลายคนก็จะเข้าใจอย่างนั้นนะแต่หนทางนี้เท่านั้นแหละที่จะนำพาเราออกจากทุกข์ได้จริงเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดไว้ก็ให้เราเชื่อมั่นแค่นั้นเองอดทนติความอดทนเป็นตบะเครื่องแผดเผากิเลสอย่างยิ่งอดทนเรียนรู้กับใจตัวเองคือทวนกระแสของอารมณ์ตัวเองถ้าเรามาแล้วเราก็จะทำตามใจตัวเองมันก็คือผลก็คือเราคนเดิมไม่ได้เกิดการพัฒนาเห็นไหมเราเนี่ยเป็นคนที่ใช้ความอดทนสูงมากนะมีความอดทนสูงมากต้องในตอนที่เราบวชมาเราเนี่ยไม่ได้สะดวกสบายเหมือนหมู่คณะนะเราบวชเนี่ยจะว่าลำบากที่สุดก็ว่าได้เรานี่นะเราบวชอยู่อุดรนั่นเนาะแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่เกาะเต่าเห็นไหมเราบวชวันแรกปุ๊บยังไม่ได้กลับเข้าบ้านไปหาญาติไม่ได้ไปบิณฑบาตสงเคราะห์ญาติอะไรเลยเห็นไหมพอบวชปุ๊บลงโบสถ์ปุ๊บเดินทางขึ้นเครื่องบินเห็นไหมพระใหม่ไปแบบก็น่าจะเห็นภาพตัวภาพใหม่ผ้าก็ยังห่มไม่เป็นอะไรยังห่มไม่เป็นไปเลยขึ้นเครื่องบินไปลงสุราษฎร์พอสุราษฎร์ปุ๊บนั่งเรือข้ามเข้าเกาะอีกทั้งคืน9 ชั่วโมงไปแล้วเรือวันนั้นก็บังเอิญเรือที่เรานั่งก็เป็นเรือเล็กๆเหมือนเรือตังเกเรือชาวประมงนี่แหละบรรทุกหมูไปด้วยเหม็นหมูทั้งคืนโอ้ชีวิตเราทำไมมันลำบากขนาดนี้วะ แล้วเนื่องไหมจากอุดรบวชเนี่ยก็เป็นเมื่อก่อนเราก็เคยบวชเนนอยู่แต่การบวชพระเนี่ยก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราเห็นไหมคือทุกอย่างมันใหม่สำหรับเราหมดเลยแล้วเราเดินคนเดียวด้วยไม่มีใครมารับมาส่งด้วยเห็นไหมไปคนเดียวเพราะรู้ว่าครูบาอาจารย์อยู่นั่นท่านรออยู่เป้าหมายเราคือครูบาอาจารย์อยู่นู่นเนี่ยไปไอ้นั่งเครื่องบินก็นั่งครั้งแรกไอ้ลงเรือข้ามทะเลไปก็ไปภาคใต้ก็ไปครั้งแรกทุกอย่างมันใหม่หมดเลยในเส้นทางนึกดูมันไม่ได้สะดวกนะแต่มันอาศัยการฝืนความอดทนอย่างมากว่ามีเป้าหมายไปนั่งเรือพอเข้าเกาะไปเนี่ยเชื่อไหมว่าเราไม่ได้นอนเลยนะนั่งเรือเข้าเกาะ9 ชั่วโมงตั้งแต่ทุ่ม 1 ถึง 6 โมงเช้าเนี่ยนั่งเก้าอี้พลาสติกเนี่ยบนเรือเขามีเก้าอี้แล้วก็นั่งอยู่งั้นทั้งคืนขณะนี้นั่งเรือออกจากฝั่งไปพอเรือล่องเรือออกสู่ท้องทะเลมองไปทางไหนก็ไม่เห็นฝั่งมันขณะที่มองออกไปไม่เห็นฝั่งเหมือนเราลอยคออยู่กลางทะเลคนเดียวตุ๊บป่องอยู่ใจมันอ้างว้างเพราะจากบ้านมาไกลมากเรากำลังจะไปอยู่ในที่ที่เราไม่มีญาติไม่มีพี่น้องญาติคนเดียวที่เรารู้จักก็คือครูบาอาจารย์ที่เรารู้จักพระอาจารย์ตะวันเป้าหมายเลยนะคนเดียวที่เราไป
ทุกอย่างเป็นเส้นทางที่ใหม่สำหรับเราเป็นการเห็นไหมมันฝืนกับใจตัวเองอย่างมากเลย ใจนี้อ้างว้าพอมองไปทะเลเพราะเราเป็นคนไม่ชอบน้ำไม่ชอบทะเล มันสู้กับความกลัวไปด้วยมันจะจมหรือเปล่าวะ เราเรือเล็กๆอ่ะ มันจะไปถึงฝั่งหรือเปล่าวะเห็นไหม9 ชั่วโมงคือร้อยกิโลทะเลเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากกว่าบนท้องถนน ทั้งคืน ทั้งเมาเรือไปเห็นไหมพอไปถึงฝั่งเจอพระอาจารย์ในความรู้สึกมันเหมือนกับว่า เรารอดแล้ว รอดตายแล้วเว้ย รอดแล้ว พอไปอยู่กับพระอาจารย์ได้7 วันใหม่พระอาจารย์ท่านก็มีกิจธุระเดินทางเข้าฝั่งแต่ทิ้งเราอยู่ก่อนใช่ไหมมันมีความรู้สึกว่าอ้างว้างโดดเดี่ยว ใช้ความอดทนมากความอดทนเราเนี่ยเห็นไหมแต่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นคือผู้ที่ชนะผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นคือผู้ที่จะคว้าชัยชนะแข็งต้องสู้กับใจตัวเองอย่างมากเราเนี่ยตั้งแต่แรกเลยเนี่ยพระเยอะๆในวัดทำแจ้งเรามองดูเราอิจฉาแล้วทำไมพวกนี้สบายจังวะเราเนี่ยลำบากที่สุด ก่อนจะไปถึงครูบาอาจารย์เนี่ยเหมือนนาคนี่แหละที่เดินทางมาหาเราเห็นไหมกว่าจะมาถึงจากแม่ฮ่องสอนขับรถเครื่องมาด้วยเห็นไหมเราก็เลยเห็นโอกาสว่าการบวชของเรามันยากลำบากมากเห็นไหมกว่าที่เราจะได้บวชเนี่ยเราใช้ชีวิตรอดล้มรอดตายมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วพอเราได้โอกาสบวชปุ๊บพอได้บวชแล้วก็ว่ายากแล้วกว่าจะได้ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ยากอีก เกือบจะรอดแล้วไม่รอดแล้ว เราก็เลยเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ตรงนี้มากนะในการบวชนี่นะเป็นของยากมากแล้วพอบวชแล้วเราก็ทุ่มทุกอย่างลงไปในการศึกษาเลยนะทุ่มไปใช้ใจไม่เสียเวลาเราเนี่ยบวชมาเนี่ยเราไม่เสียเวลาเดินเที่ยวไม่เสียเวลาไปคุยไปเล่นไปกับเพื่อนเราใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองศึกษาบทธรรมวัดเนี่ยเมื่อก่อนบวชใหม่ๆเนาะมันก็ยังไม่นิ่งเราก็ได้ใส่หนังสือบทสวดมนต์เนี่ยศึกษาอ่านมันทุกบทอะสวดมันทุกบท ไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้ไงอยู่เฉยไม่ได้ถ้าอยู่เฉยปุ๊บมันจะฟุ้งมันจะคิดออกไปทางบ้านเราใส่สวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมทำข้อวัดเราทำอยู่แค่นี้พออยู่ตอนอยู่กับพระอาจารย์นั้นพระอาจารย์ท่านก็ไม่ค่อยพูดมันก็เหมือนเราอยู่คนเดียวเหมือนเดิม อยู่กับพระอาจารย์สองรูปแต่ก็เหมือนอยู่คนเดียวเพราะท่านไม่ค่อยพูดเราก็ไม่ค่อยพูดอย่างเงี้ยต่างคนต่างอยู่จะเจอกันแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นทำวัดท่านจะพานั่งภาวนาแล้วระหว่างวันที่เราอยู่ลำพังเราก็อาศัยฟังเทศธรรมะบ้างท่องหนังสือศึกษาข้อวัดปฏิบัติศึกษาพวกเสขียวัตรอะไรต่างๆของเราที่เราต้องใช้ท่านไม่บอกนะเมื่อก่อนท่านไม่บอกเลยแต่เราศึกษาเอาท่านไม่บอกเพราะท่านให้เราเรียนรู้เอาท่านจะทำให้เห็นเป็นแบบอย่างนะคือไม่พูดคือท่านจะสังเกตว่าเรามีความสนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าเรามีความสนใจอยู่แทบไม่ได้บอกเลยถ้าเราดีอยู่แล้วก็คือดีอย่างนี้นะศึกษาทำอยู่4-5 อย่างฟังเทศบ้างเดินจงกรมนั่งสมาธิท่องหนังสือสวดมนต์ทำวัดทำข้อวัดเนี่ย4-5 อย่างทำอย่างเงี้ยตลอดทั้งวันทั้งคืนหมุนอยู่เนี่ยให้มันอยู่ภายในตลอดอย่าให้มันออกไปอย่าให้มันกลับบ้านเพราะใหม่ๆมันจะลากเรากลับบ้านไปคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงเพื่อนคิดถึงสถานที่บันเทิงที่เราเคยเที่ยวมันจะไปอย่างนั้นแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะไม่ไปคือมันเป็นการงานจะหมุนอยู่ภายในตลอดครูบาใช้เวลาทำอยู่อย่างเงี้ยทำอย่างนี้ตลอดใหม่ๆอยู่ได้จากที่ว่าจะบวชแค่3 เดือนออกพรรษาแล้วก็จะสึกพออยู่ไปอยู่มาก็จนถึงทุกวันนี้นะ จากที่บวชแค่3 เดือนนะในช่วงเข้าพรรษาแต่ใน3 เดือนนั้นเราเอาใจใส่
ตอนเช้า เราจะไม่ให้ครูบาอาจารย์รอ เราจะไปก่อนเลย เราคือรู้ว่าตอนเช้าเราต้องทำอะไรจัดเสนาสนะเราไปก่อน วันไหนที่เราไปทีหลังแล้วท่านนั่งรอ เรารู้สึกว่าปัญญาทำได้แค่นี้เลยรู้สึกว่าเป็นไม่ดีมากเลยเสียนิสัยอย่างนี้นะ ต้องให้ครูบาอาจารย์มารอ เราต้องไปก่อนครูบาอาจารย์อย่างน้อยต้อง30 นาทีไปนั่งรอท่านพอท่านมาถึงปุ๊บก็พร้อมเลยไม่ว่าตอนเช้าตอนเย็นก็เหมือนกันเราจะไปนั่งรอแล้วเราก็จะคอยเรียนรู้ในเรื่องเวลาครูบาอาจารย์ยืนอยู่เราควรอยู่ในที่อันควรแบบไหนควรลุกควรนั่งแบบไหนอย่างนี้นะถ้าท่านนั่งอยู่เราก็ไม่ควรยืนให้สูงกว่าแม้กระทั่งเวลากราบพระเนี่ยถ้าเท้าครูบาอาจารย์ยังแตะพื้นอยู่เราจะไม่ขึ้นบนอาสนะเด็ดขาดเมื่อไหร่ที่ถ้าเท้าท่านยังแตะพื้นอยู่เนี่ยเราไปขึ้นเหยียบบนอาสนะเนี่ยนั่นคือสูงกว่าท่านแล้วครูบาฝึกรายละเอียดพวกนี้ทุกอย่างหมดเลยเนาะเดินมินทบาทแม้แต่เงาเราก็ไม่เหยียบ เราจะเลี่ยงคือเราทำเองของเราท่านไม่ได้ว่าอะไรแต่เราทำเองมันเป็นการปฏิบัติเรารายละเอียดความละเอียดของเราแต่รอยเท้าเราก็ไม่ย่ำอย่างนี้นะเราจะฝึกอย่างนี้อยู่กับรอยเท้าเราก็ไม่ย่ำเพราะเราเดินตามหลังครูบาอาจารย์เราจะไม่เหยียบจะเห็นอยู่คำว่าแม้ไม่เห็นรอยเท้าก็จริงเราอาศัยแบบเดินเลี่ยงออกด้านข้างหน่อยนึงคือมันจะไม่เหยียบย่ำรอยครูบาอาจารย์มันก็เป็นความละเอียดของเราเป็นการน้อมใจเวลาที่เราได้เดินตามหลังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในความรู้สึกเรามันเหมือนเราได้เดินตามพระพุทธเจ้ารู้สึกอิ่มใจเห็นสรีระท่วงท่าในการเดินของท่านรู้สึกอินรู้สึกมีปิติข้างในมันได้เดินเหมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเพราะเราน้อมใจในการปฏิบัติครูบาทำมาอย่างนี้ทำเองคือน้อมใจในการศึกษาเองไม่มีใครบอกหรอกเราทำเองปรากฏว่ามันเป็นความละเอียดของใจได้ผลดีความละเอียดของใจเห็นไหมใจเราไม่อยากพอไปศึกษาธรรมะมันก็เลยละเอียดเพราะธรรมะเนี่ยเป็นของละเอียดมากต้องใช้ใจที่ละเอียดศึกษาถ้าใจหยาบๆก็จะเห็นเฉพาะสิ่งหยาบๆนะมันเป็นยังไงไม่ว่าการเก็บรักษาบริขารอะไรพวกนี้ก็จะใช้บริขารตั้งแต่พรรษาแรกที่เราบวชจนทุกวันนี้เราก็ใช้อยู่นะ บาทเราก็ใช้ผ้าห่มผ้ากันหนาวอะไรก็เราก็ใช้ของเดิมเป็นการรู้คุณรู้ค่าของเครื่องนุ่งห่มอาศัยเราจะใช้กฎอะไรเราจะไม่เปลี่ยนใช้จนกว่ามันจะใช้ไม่ได้นั่นแหละเห็นไหมเนี่ยมันความละเอียดมากเนี่ยรายละเอียดพวกนี้เรามองข้ามไม่ได้นะเราต้องใส่ใจทำอะไรรับรองได้ดีแน่นอนความละเอียด มีคำถามไหมมีคำถามเข้ามาครับความคิดคือสัญญาความจำหรือเป็นสังขารปรุงแต่งครับพระอาจารย์และเสียงที่พูดที่ภาคในใจคืออะไรครับก็ทั้งสองอย่างความคิดก็คือสัญญากับสังขารนั่นแหละที่คอยทำงานร่วมกันสัญญาคือความจำได้ไม่รู้สังขารก็คือการปรุงแต่งในสิ่งที่จำได้ไม่รู้นั่นแหละสองอย่างถ้าเราเสียงภาคในใจเราก็แค่เราไม่ต้องไปวิตกวิจารณ์ไปหาเหตุหาผลกับมันเราทำหน้าที่แค่รู้เห็นมันแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจแล้วมันจะก็เดี๋ยวมันจะระงับดับไปเองมักเป็นตัวเสียงภาคในใจ เราเคยสังเกตไหมบางทีเวลาที่เรากินข้าวสมมุติเราอย่างเราเนี่ยเป็นคนชอบอาหารรสหวานพอรสชาติหวานๆเข้าปากเนี่ยมันมีเสียงเพลงเกิดขึ้นด้วยภายในมันทำเพลงอยู่ข้างใน
บางทีก็เป็นเพลงสมัยไหนก็ไม่รู้เราทั้งที่ไม่ใช่เพลงในยุคของเราอ่ะเป็นเพลงโบราณเพลงลูกกรุงอะไรอย่างงี้เราก็มันมาได้ยังไงวะแต่เราไม่ได้มีเจตนา เพราะเจตนาเรากินข้าวเนี่ยเราเคี้ยวข้าวอยู่ไหมความเรามีความสนใจอยู่กับการกินมีสติกินอยู่ แต่พอเรารู้อารมณ์ตัวนี้มันร้องเพลงข้างในก็เป็น เราสังเกตดูนะหน้าที่ของเราคือรู้มันแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจเฉยๆอย่าเข้าไปเป็นมันเวลาที่มันเพลินมันมีความสุขอ่ะมันก็จะร้องเพลงข้างในเห็นไหมเรากินข้าวมีความสุขเด้นี่ ความสุขทำเพลงแล้วร้องเพลงไม่ใช่เพลงในยุคเราด้วยนะเห็นไหมมันไปเอามาจากไหนมันก็ผ่านจากการได้ยินได้ฟังสัญญามันจำได้สังขารก็ปรุงแต่งข้างในสัญญา yes การได้ยินได้ฟัง มักเป็นแค่รู้จักมันเฉยขอเป็นคำถามสุดท้ายครับคฤหัสถ์ถือศีล 8ฝึกอานาปานสติด้วยจะสามารถบรรลุธรรมได้บ้างไหมคะ ได้เนาะเราอย่าลืมนะเมื่อก่อนเนี่ยในสมัยยกมาเลยนะในครั้งพุทธกาลเนี่ยยังไม่มีศีลสักข้อนะพระเจ้าตรัสรู้เนี่ยยังไม่มีศีลนะยังไม่บัญญัติศีลสักข้อท่านก็บรรลุทำด้วยการฝึกอานาปานสตินี่แหละเมื่อเราฝึกอานาปานสติมันเป็นศีลไปในตัวเลยมีสติรู้อยู่ในลมมันเป็นศีลไปในตัวเลยนะศีลเนี่ยท่านมาบัญญัติไว้ในช่วงที่มีสาวกนี่ศีลนี่มาบัญญัติขึ้นมาในช่วงมีสาวกนี่เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เยอะที่ผิดพลาดเยอะท่านก็เลยบัญญัติไว้ศีลนะเพื่อให้เป็นพึงระวังเห็นไหมได้เหมือนกันนั่นแหละเนาะเวลาแล้วมีคำถามค้างก็เอาไว้ครั้งต่อไปเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ